คุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศกับผมนิปุนแก้วเรือนครับคุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศครับสำหรับ EP นี้นะครับหลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าระหว่างเทคโนโลยีอวกาศกับคำว่าอวกาศเนี่ยสองคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรหรือมีความเหมือนกันอย่างไรเรามาเริ่มจากคำว่าเทคโนโลยีอวกาศนะครับเทคโนโลยีอวกาศคือองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีและกิจกรรมต่างๆที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เนี่ยสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆในอวกาศได้ครับถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีอวกาศอาจจะนึกถึงดาวเทียมเราลองมาดู3ประเภทของดาวเทียมที่เรานำมาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมบนโลกกันครับอันแรกครับมาดูพวกดาวเทียมสื่อสารหรือว่า PNT Position Navigation and Timing ครับเป็นดาวเทียมที่เรานำมาใช้ในระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น GPS การนำทางหรือว่าระบบ Galileo ของยุโรปเองก็ตามนะครับดาวเทียมอีกแบบหนึ่งครับคือดาวเทียม EO หรือว่า Earth Observation เป็นดาวเทียมสำรวจโลกครับที่เขาจะอยู่ในวงโคจรที่ค่อนข้างต่ำครับแล้วก็จะมีกล้องถ่ายภาพส่องลงมาในโลกแล้วก็สำรวจทรัพยากรสำรวจความเคลื่อนไหวความเป็นไปต่างๆของกิจกรรมบนโลกอย่างเช่นดาวเทียม TEOS 2นั่นเองครับและอย่างสุดท้ายสำหรับดาวเทียมที่นำมาประยุกต์ใช้ครับคือดาวเทียมสื่อสารก็คือไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์หรือแม้แต่ถ่ายทอดโทรทัศน์ทางดาวเทียมที่เราเห็นจานนั่นจานนี้เองก็ตามครับและก็ยังมีอีกแบบครับคือดาวเทียมทางวิทยาศาสตร์หรือว่าการค้นคว้าวิจัยที่เราส่งดาวเทียมขึ้นไปเพื่อเก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอวกาศครับซึ่งมีหลายรูปแบบมากเลยเขาอาจจะเก็บข้อมูลยิงลงมาที่โลกหรือเก็บข้อมูลยิงออกไปในฟ้ากฟ้าจักรวาลอย่างเช่นพวกกล้องโทรทัศน์อวกาศต่างๆก็เป็นได้ครับพวกนี้ครับก็จะมารวมกันแล้วก็นำมาให้เราเนี่ยประยุกต์ใช้ในกิจกรรมต่างๆบนโลกได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังภัยพิบัติการทำการเกษตรการช่วยดูระบบขนส่งโลจิสติกส์หรือแม้แต่ในปัจจุบันครับมีการนำมาใช้ในวงการประกันภัยแล้วด้วยครับสำหรับความแตกต่างนะครับเทคโนโลยีอวกาศและอวกาศมาดูที่คำว่าอวกาศก่อนอวกาศเนี่ยหมายถึงพื้นที่ที่เหนือจากชั้นบรรยากาศของโลกเราไปนะครับซึ่ง1คือต้องไม่มีอากาศ2คือจะมีรังสีจากจักรวาลมามากมายเลยที่เขาเรียกรวมกันว่า solar radiation นั่นเองครับรังสีอันแรกนะครับคือ cosmic radiation หรือว่ารังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่เขาส่งออกมาจากนอกจักรวาลนอกระบบสุริยะจักรวาลของเราอันนี้มีความอันตรายอันที่2นะครับคือรังสี solar radiation หรือว่ารังสีที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์ของเราอันนี้ก็เป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความอันตรายเช่นเดียวกันครับแต่ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเทคโนโลยีอวกาศก็คือเทคโนโลยีทั้งหมดเลยที่มนุษย์เนี่ยใช้ส่งอุปกรณ์หรือว่าส่งตัวมนุษย์เองขึ้นไปปฏิบัติภารกิจต่างๆในอวกาศไม่ว่าจะเป็นตัวจรวดขับดันที่ส่งขึ้นไปยานอวกาศต่างๆดาวเทียมกล้องโทรทัศน์อวกาศหรือแม้แต่หน่วยควบคุมที่อยู่ที่พื้นเองก็ตามครับถ้าเรามองไปในภาพอนาคตนะครับการสำรวจอวกาศเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การสำรวจอวกาศเชิงลึกครับผมซึ่งนั่นหมายรวมถึงการไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารการสำรวจอวกาศที่ไปลึกๆเข้าไปในจักรวาลเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นดาวอื่นๆที่เราอาจจะเคยไปเจอ Proxima Centauri หรือว่าดาวอื่นๆที่เราคิดว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่รวมไปถึงการตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์การตั้งฐานปล่อยจรวดในดวงดาวต่างๆซึ่งพวกนี้เนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนเป็นนิยาย Science Fiction ใช่ไหมล่ะครับแต่เรื่องพวกนี้ผมบอกเลยครับว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็กำลังมีโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นตอนนี้อยู่จริงๆเช่นโปรเจกต์ Artemis ครับของอเมริกาที่เขาจะส่งยานอวกาศเนี่ยไปที่ดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังจะเอาสถานีอวกาศที่เหมือนกับที่ลอยอยู่รอบโลกเราเนี่ยฮะไปลอยอยู่รอบดวงจันทร์อีกรอบนึงด้วยเห็นไหมนะครับแค่นี้เนี่ยเทคโนโลยีอวกาศก็เป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีความล้ำยุคล้ำสมัยมากจริงๆครับแต่โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วครับเทคโนโลยีอวกาศที่มีความล้ำเราไปสำรวจนั่นนี่มาต่างๆเนี่ยทั้งหมดก็จะย้อนกลับมาสู่ผลพวงผลประโยชน์ของมนุษย์บนโลกเรานั่นเองครับผ่านเทคโนโลยีสปินออฟผ่านการนำเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้บนพื้นโลกผ่านเทคโนโลยีต่างๆที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันลองดูสมาร์ทโฟนที่ทุกคนใช้อยู่ทุกวันนี้สิครับเนี่ยเทคโนโลยีอวกาศเน้นหลายตัวมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียม GPS ระบบ Position Navigation Timing และอื่นๆอีกมากมายครับและกลับมาพบกับเรื่องรอบรู้ของอวกาศได้ใน Space วิทยาครับ